ผมกำลังทำงานเรื่องการสืบค้นตัวเอง แล้วก็ตอนนี้เป็นโปรเจกต์ที่ 13 ที่กำลังจะแสดงเรื่องสุนทรียศาสตร์แห่งการดำรงอยู่ แล้วผมก็คิดถึงการดำรงอยู่ในฐานะศิลปินน่ะที่ผมมองย้อนตัวเองกลับไปเนี่ยผมรู้สึกว่าการดำรงอยู่เนี่ยมันจะปราศจากความรักไม่ได้แล้วผมคิดว่าพอเราโตขึ้นหรือเราถูกเลี้ยงดูด้วยวัฒนธรรมหรือกฎหมายสังคมความรู้เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยหลงลืมมันไปแล้วก็คิดถึงผลประโยชน์ว่าเราทำแล้วเราจะได้อะไรไอ้ความรักมันเลยกลายเป็นสิ่งที่เรียกร้องการตอบแทนไอ้การรักความรักที่เหมือนแสงแดดพระอาทิตย์ให้เราโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นกับมนุษย์แล้วผมคิดว่าอันนี้มันคือหัวใจหลักของการมีชีวิตอยู่ไอ้ทัศนคติที่เรามองเรื่องความเป็นหนึ่งเดียวกันความเมตตาความอบอุ่นความแบ่งปันอะไรแล้วมันเริ่มจากครอบครัวสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวของเราในวัยเด็กและสิ่งเหล่านี้ผมมาพบครอบครัวของโรเลของคุณแพงของน้องโรมันกับนินจาคือผมไปดูบทสัมภาษณ์ของคุณอุ๋ยบูดาเปสต์คุยกับอุ๋ยที่เขาเคยสัมภาษณ์น้องแล้วผมว่าผมประทับใจในสิ่งที่น้องเขาตอบเรื่องความสัมพันธ์หรือการเลี้ยงดูหรือการที่เขาอยากจะดูแลพ่อแม่ที่เขาโตขึ้นแต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมสัญญาไว้ก็คือสัญญากับน้องไว้ก็คือพ่อแม่เกิดอะไรขึ้นผมไม่รู้หรอกว่าพ่อผมจะหยุดวาดรูปเมื่อไหร่แต่ว่าถ้าถึงเวลานั้นอ่ะผมจะไปช่วยแม่ทุกอย่างพ่อแม่น้องด้วยผมบอกน้องแล้วว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะเราช่วยได้ทำไมไม่ใช้เองคนเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าผมใช้เองคนเดียวอ่ะคนเดียวมันก็ได้นะแต่ว่าพ่อแม่ผมอ่ะดูแลผมมาตลอดแล้วก็ผมรู้สึกว่าผมอยากจะขอบคุณอ่ะแล้วผมรู้สึกว่าเด็กเขามีความกตัญญูแล้วก็พอเราเริ่มเข้าไปดูในงาน Instagram เขาหรือ Facebook เราจะเห็นความสัมพันธ์ที่เขามีกับลูกเนาะการเล่นดนตรีด้วยกันการเต้นด้วยกันการเขียนรูปด้วยกันการอะไรเงี้ยซึ่งสิ่งเหล่านี้มันทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมขาดหายไปมันก็เลยทำให้ผมเห็นชัดขึ้นเมื่อเรามาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันเต็มไปด้วยความรักจริงๆแล้วจะบอกว่าครอบครัวก็ไม่ได้สมบูรณ์คุณพ่อคุณแม่ในที่สุดคุณพ่อคุณแม่ก็แยกทางกันด้วยแต่ว่าเราก็พอเราเห็นแบบนั้นเราเลยมองว่ามันมีเรื่องดีๆได้นะแล้วเราก็คิดดีได้คือเราแค่ปฏิบัติต่อคนอื่นที่มันจะไม่สร้างอะไรให้มันเป็นภาระอีกถ้าเราทำตัวเป็นปัญหาก็เพิ่มขึ้นในโลกนี้นะที่ผมคิดแล้วทัศนคติอย่างนี้มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่เราเป็นเด็กเลยหรือว่าเราเพิ่งมาเป็นเลยก็ผมอายุ60ผมยังไม่เป็นเลยผมยังอยากทำอะไรผมก็ทำอยากพูดอะไรก็พูดอยากคืออาจจะเริ่มเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยหลังจากมีแฟนเพราะผมคิดว่านะหรือหลังจากสูญเสียคนที่เรารักแล้วเราเลยเริ่มรู้สึกกูต้องปรับหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยก็แต่มันอาจจะสายเกินไปว่าอายุ60แล้วเพิ่งมาสมบูรณ์พรุ่งนี้ก็เป็นวันใหม่พี่นี่จริงผมว่าพอมันคิดถึงคนอื่นเยอะกลายเป็นว่าตัวเราแบบน้อยตัวเราน้อยลงทุกวันนี้เวลาไปนั่งด้วยกัน3 คน 4 คนเนี่ยบางทีผมไม่พูดอะไรเลยฟังนั่งฟังก็คุยกันฟังหัวเราะบางทีเหมือนคนไม่ได้พูดเลยผมว่าความสัมพันธ์บางทีมันไม่ใช่เรื่องของการพูดเหมือนเธอรักฉันไหมฉันรักเธอไหมสมมตินะแล้วก็แสดงออกไปเลยดิเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตลกมากพี่โรเลเนี่ยคือเขาอาจจะดูใจดีซอฟต์อ่อนโยนแต่จริงๆแล้วเขาเนี่ยกับพ่อเขาในความสัมพันธ์เนี่ยเขาไม่ได้เดินไปกอดกันนะเพราะฉะนั้นการที่เขาจะแบบแสดงความรักกับลูกมันเป็นสิ่งใหม่มากเพราะตัวเขาเองก็ไม่ได้รับแบบนั้นพายก็เลยคิดว่าโอเคเราต้องคิดก่อนว่าเนี่ยลูกเราเองเราจะกอดเขากอดเลยนี่ลูกเราเองเราอยากหอมเราหอมเลยลูกเราเองแล้วพอโตขึ้นสักนิดนึงเขาเริ่มคิดละเขาจะให้เราจับมือไหมตอนโตอะไรเงี้ยใช่คือเขาจะเป็นคนคิดอะไรเงี้ยแล้วทักก็บอกว่าเราจันก็จับก่อนเลยแล้วแบบถ้าเขาไม่เอาออกก็ไม่เป็นไร
ช้วิธีทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้นะทำให้เขาแบบแฮปปี้อ่ะถ้าเห็นเขายิ้มเราก็มีความสุข ชิมเลยได้ไหม คือมันไม่ใช่แค่พ่อกับแม่หรือพี่กับน้อง แต่มันมีความเป็นเพื่อนระหว่างพ่อกับแม่พี่กับน้อง มันแสดงออกมาถึงคุณค่าของความงามของความสุขอะในการมีชีวิตอยู่ แต่เชื่อเถอะคนเราอ่ะเวลาเราแบบนี้เราต้องมีอัตราตัวเอง ซึ่งบางทีเราก็พลาดบางทีเราไปดุลูกผมครั้งหนึ่งนะโรมันเด็กอยู่อะประมาณแบบ3 ขวบอะโรมันก็เล่นอะไรเงี้ยแล้วผมทำเงี้ยเหมือนการแสดงเหมือนอะไรไม่รู้เพราะที่ผมโรมันหยุดได้แล้วโรมันทำไงวะโรมันก็ ตอนนั้นเขาเรียกผมว่าโรเลหยุดได้แล้วผมแบบเฮ้ยคือสิ่งที่เราทำอ่ะเขาทำเพราะว่าเขาเห็นเราทำแล้วมันก็เป็นข้อคิดให้เรา เพราะฉะนั้นเราอยากให้เขาเป็นไงแล้วก็เป็นอย่างนั้นดีไหมแล้วอีกอย่างหนึ่งการที่เราทุ่มเทเวลาเยอะๆกับลูกเนี่ยมันจะสบายเราภายหลัง พ่อแพรก็พูดมาคำหนึ่งว่า วิธีการเลี้ยงลูกนะพ่อแพรพูดสั้นมากเลยป๋าบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้ลูกมีความสุขและเรามีความสุขแพรก็เลยใช้อันนั้นอะตลอดชีวิตแพรเลยในการเลี้ยงโรมันและนินจามันเป็นเรื่องของการบาลานซ์ระหว่างเรากับลูกเจอกันตรงกลางตรงไหนดีบางทีเขาพูดกับแพรบางทีแบบเฮ้ยแม่อะแพรก็จะบอกว่าแม่เป็นแม่ที่ให้ความเป็นเพื่อนแต่ไม่ใช่เพื่อนเพราะฉะนั้นพูดจาอะไรก็ตามต้องมีความเคารพแต่ไม่ได้หมายถึงว่าโหต้องกลัวแต่หมายความว่าต้องให้ความเคารพพ่อแม่การที่เราทำแบบนั้นอ่ะมันจะทำให้เขารู้สึกว่ามีแบ็คที่สำคัญอยู่คนหนึ่งเวลาเขาล้มลงมาเขาจะมีแบ็คคนนี้รับอยู่แล้วเขาจะมีความมั่นใจถ้าเขารู้สึกว่าเราเท่าเขาเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยเขาจะปรึกษาเราทำไมอ่ะบางอย่างที่เราไปเห็นข้างนอกมาเราไม่รู้คืออะไรเราก็กลับมาถามแม่ได้เพราะเหมือนแม่เราผ่านเรื่องราวหรือพ่อเราผ่านเรื่องราวมาเยอะมากเลยครับเราต้องนิดนึงเลยขึ้นมานิดนึงให้เขารู้สึกว่าโอเคเราปรึกษาแม่เราได้ทุกเรื่องเพราะแม่เราจะเจ๋งมากบางอย่างผมก็ไม่เชื่อผมก็อยากไปหาแบบตามที่ผมคิดเองแต่ปรากฏว่าสิ่งที่พ่อแม่พูดมามันก็เป็นจริงครับเหมือนเราอาจจะคิดว่าพ่อแม่เราอาจจะตามทันเราหรือเปล่าแต่จริงแล้วพ่อแม่เราเนี่ยเจ๋งมากเลยแล้วเรื่องงานศิลปะมันเริ่มต้นยังไงเริ่มต้นก็คือเหมือนผมเนี่ยมีจินตนาการสูงมากเลยแล้วก็ผมไม่อยากเก็บผมอยากจะปล่อยมันไปตอนแรกผมก็ใช้วิธีเล่นของเล่นก่อนเล่นของเล่นที่มันต้องใช้มือครับแล้วก็คิดในการสร้างมันขึ้นมาสักวันหนึ่งผมลองพัฒนาไปเป็นปั้นบ้างครับก็ทำหลายอย่างเยอะมากครับจน the final คือผมวาดรูปครับเวลาดูงานศิลปะผมเนี่ยจะมีเส้นเด่นก็คือเส้นหนาของผมครับเวลาผมเขียนเนี่ยมันจะมีเส้นหนามากเพราะว่าเหมือนอยากไปเล่นจังเลยทำยังไงให้มันเสร็จเร็วแล้วพักก็ไม่ได้บอกนะว่าต้องทำเสร็จเร็วถ้าบอกทำกี่วันก็ได้เขาก็เลยคิดว่ามีเทปไหมพ่อแล้วเขาเอาเทปตึ๊ดแล้วก็ลงสีดำทีเดียวเขาก็ตากมันเสร็จแล้ว พอแกะมาเขาก็แบบมันชอบมากรู้สึกเท่มากอะไรเงี้ยพักก็เลยแบบดีอย่างเงี้ยดีผมว่าถ้าคุยกับเรื่องผลงานแต่ละชิ้นอ่ะมันซ่อนสิ่งที่เราหนักๆอยู่ข้างในแต่ว่าเวลาเราพูดเนี่ยผมว่าถ้าเรายิ่งทำให้มันดาร์กไปอีกนะตัวเราเองอ่ะเราก็อาจจะแย่แล้วคนอื่นดูงานก็ไม่รู้ว่าอาจจะสะใจแต่ว่าเราทำงานศิลปะเราอยากให้โลกสงบสุขอยากให้คนพูดจากันเพราะพอพูดไม่เพราะอีกคนนึงก็ไม่พอใจแล้วมันเมื่อไหร่มันจะคุยกันได้อะถ้าเราจริงใจกันเหมือนในบ้านเนี่ยถ้าเราแบบพูดเพราะๆกันนะสังคมเล็กๆพูดเพราะแชร์กันพูดกันดีๆทำความเข้าใจความต้องการแต่ละคนเนี่ยมันก็เป็นสังคมที่ดีแล้วการเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าการที่แพรทำกิจกรรมต่างๆลูกทำไมแพรต้องถ่ายรูปตลอดเวลาโอเคจริงๆเราทำไม่ได้จะส่งภาพถ่ายให้เขา
แต่แพรแค่คิดว่าการบันทึกสิ่งเหล่านั้นอ่ะมันจะเป็นมรดกของแพรให้เขาแพรคิดว่าเราอ่ะควรจะต้องมีหน้าที่สร้างความทรงจำที่ดีให้เขาเอาไว้ ทีนี้พอเด็กทุกคนเนี่ยเติบโตมาพร้อมกับเมมโมรีที่ดีมันจะมีความหนาแน่นในจิตใจมากพอที่เขาจะสามารถแชร์ให้คนอื่นก็ได้ คือน่าสนใจมากลูกชาย2 คนนะในฐานะเป็นตัวแทนของความรักของครอบครัวที่ผลิตเด็ก2 คนนี้ขึ้นมาแบบนี้ผ่านดนตรีผ่านศิลปะแล้วผมว่าครอบครัวและความรักมันเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้สังคมที่อยู่สภาพแวดล้อมเนี่ยมันสมบูรณ์ขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็มาเจอโจ้เจองานข้างถนนเนาะที่ผมเดินรอบเมืองแล้วผมก็เจองานคุณเต็มไปหมดเลยแล้วเรารู้สึกได้ถึงความรักในงานมันส่งผ่านช่วยพาไปดูชิ้นนี้ผมประทับใจมากชิ้นเนี้ยมันทำให้ผมเนี่ยเห็นตัวคุณเนี่ยผมชอบมากเลยชิ้นเนี้ยช่วยอ่านให้ฟังได้ไหม จงมีความอ่อนน้อมถ่อมตนให้มากขึ้น มีสติที่ดีในยามที่เจอตัณหา มีการอภัยที่งดงาม มีจิตแบ่งปัน ผู้คนที่ทุกข์ยากเมื่อมีมากๆ หยุดขีดเขียนที่ทำแล้วรู้สึกไม่สบายใจ ไม่คิดในสิ่งที่แย่ เอาความแย่เปลี่ยนเป็นความสดใสในใจ ด้วยเส้น สีกับจิตบริสุทธิ์ ด้วยจิตสะอาดด้วยใจจากสัญชาตญาณของกู คือสำหรับผมเนี่ยเขาซินเซียไม่ใช่คนที่ซับซ้อนคิดแบบนักธุรกิจ คิดแบบศิลปินที่จะทำให้ดังมีเลเยอร์ในการโปรโมตตัวเอง ถ้าคนอยากจะดังในโลกศิลปะแพทเทิร์นมันมีอยู่ในประวัติศาสตร์มันจะมีแพทเทิร์นว่าต้องทำยังไงแต่เขาไม่ใช่คือทุกคนรู้เขาหมดบ้านอยู่ไหนอะไรแล้วแต่เขาก็ยังเขียนเพราะเขาไม่คิดว่ามันผิดไงเขาคิดว่าเขาทำให้มันสวยงามขึ้นคือศิลปินแม่งป่วยทุกคนคือมันมองโลกไม่เหมือนคนปกติมันมีความละเอียดอ่อนแล้วผมสัมผัสได้เวลาผมคุยกับเขาเนี่ยผมสัมผัสถึงจิตที่เขาละเอียดอ่อนเนาะแล้วผมยังนึกว่าเขาเนี่ยมีปัญหาครอบครัว ก็ไม่ได้ หรือเราขาดความรักในครอบครัว ไม่ ไหม ผมความรักผมเต็มเปี่ยมผมเลยกล้าแบบเอาไปแบ่งความรักความรู้สึกดีของผมให้คนอื่นได้เห็นนะพี่แต่ส่วนตัวผมวาดหัวใจเพื่อผมสื่อถึงว่าแบบคนอย่างพวกเราเนี่ยถ้าเรารักได้เยอะๆเรารักได้มากเท่าไหร่เราจะยิ่งมีความสุขมากเท่านั้นนะพี่เราเข้าใจโลกเข้าใจสรรพสิ่งอย่างเงี้ยเรารักความสะอาดเรารักต้นไม้เรารักขยะชิ้นนี้ผมสามารถมาทำอย่างนี้ได้คืออันนี้คือความรักในมุมมองผมเนี่ยผมไม่ได้เลี้ยงสื่อพี่ผมก็จะแบบใช้สัญชาตญาณตัวเองใช้ชีวิตตัวเองแบบตัดสินถ้าทุกอย่างที่เราลงไม้ลงมือทำจับมันขึ้นมาทำอะไรเงี้ยอันนี้เป็นความรักของผมที่ผมวาดหัวใจไปเต็มเมืองเลยแสดงว่าไม่ใช่ความรักแบบหนุ่มสาวไม่ใช่เป็นความรักของมนุษย์เนี่ยเพราะผมมองว่าทุกวันนี้มันปัญหามันเยอะมากมันความขัดแย้งมันเยอะมากมันกลายเป็นการแบบแข่งขันหรือเปล่าการอะไรที่แบบกูต้องชนะมึงกูต้องที่หนึ่งอะไรแบบนี้หรือเปล่าอย่างผมไม่เคยคิดอย่างนั้นไงพี่ผมไม่เคยคิดจะไปแข่งกับใครอะแล้วพอคุยไปลึกๆเราถึงรู้ว่าอ๋อเขาโดนสังคมที่ไม่ยุติธรรมรังแกเขาตั้งแต่เด็กผมโดนข้อหาร่วมกันปล้นแต่ไม่ได้ปล้นผมเป็นคนนั่งหน้าสุดเพื่อนอีก2 คนเป็นพี่น้องกันนั่งหลังเราเป็นคนจ่ายตังค์จ่ายแบงก์กาโม่เราก็ตกใจแล้วทำไมมันรีบถอนวะวงไฟไม่เปิดเงี้ยที่ไหนได้แท็กซี่เขาเห็นว่าเพื่อนเอาหยิบปืนออกมาเล่นก็เลยเข้าไปติดแต่ตอนที่ติดเนี่ยผมสู้คดีผมไม่ได้ปล้นพอ10 เดือนปุ๊บเขาก็ตัดสินยกฟ้องแล้วเปลี่ยนเป็นคดีช่อโกงช่อโกงเหมือนยังเอาแบงก์กาโม่ไปให้ใช่อันนี้โดนคดีนี้ก็เลยรับสารภาพไปแล้วก็โดนเพิ่มอีก3 เดือนแล้วก็จบแล้วออกมาก็ตอนนั้นผมหยุดสิ่งที่มันจะทำให้ผมเสี่ยงเข้าไปอยู่ตรงนั้นเพราะผมรู้สึกแบบมันเป็นอะไรที่แบบถ้าเลือกได้อยากเข้าไปเลยอย่างเงี้ยอันนี้สำหรับผมเนี่ยถ้าเราไม่เปิดพื้นที่เรียนรู้หรือรับฟังคนที่เราตัดสินว่ามันไม่ดีเนี่ยผมว่ามันก็ไม่แฟร์แล้วผมว่าคุณค่าหลายๆอย่างในงานเขาหรือเขาเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่ไม่เข้ากับระบบระเบียบวัฒนธรรมของสังคมของกฎหมายและไม่มีพื้นที่ให้เขาระบายออกแต่
แต่เนี้ยถ้าผมไม่มีประสบการณ์แบบเนี้ยผมก็จะอ่านไม่ออกจะไม่เข้าใจเนี่ยผมถึงยืนยันว่าสิ่งที่ผมรู้สึกเนี่ยหรือว่าเชื่อในงานเขาเนี่ยมันเป็นความรู้สึกเพียวของผมเนาะแล้วมันสะท้อนสมัยที่เราเป็นเด็กแล้วมีปัญหาแบบเนี้ยเหมือนกันเลยผมถึงรักงานเขามาก Each time I see it in the city, I think it's amazing. When I look at his pictures, I always have a smile in my heart. They have always a meaning and they are so full of life. And why you make this book? Because many of his artwork is now actually going to be demolished. And I wanted to have it on paper and to preserve it. ตอนแรกที่เรามองเนี่ยเรามองในฐานะคนสร้างงานศิลปะที่มันมีเสรีภาพ แต่เราลืมไปคิดถึงว่าคนปกติที่เขาไม่เข้าใจแล้วมองว่ามันเป็นการทำลายทรัพย์สินของสาธารณะอะไรแบบเนี้ยในมุมเนี้ยผมก็ไม่เคยคิดตอนแรกเนาะจนกระทั่งมันมีเรื่องในปลาฉลาม เพราะว่าปีที่แล้วที่มีเรื่องคุณไปทำร้ายสครับเจอร์ ครับ ฟันปลาฉลามหักแล้วเอาสติกเกอร์ลูกตาไปติด ช่วยพูดหน่ ป อย ระมาณ ว่ามัน เที่ยง เกิดจาก ๆ อะไร พี่ก็ขับรถไปกินข้าวเสร็จก็ขับไปกับแฟนพอดูพาอยากให้เขาไปดูรูปปั้นอยู่แล้ว เพราะว่าเราเห็นวิธีการของเขามันประมาณอาทิตย์กว่า2 อาทิตย์ที่เขามาติดตั้งอ่ะพอไปเห็นปุ๊บ อืม มันก็เป็นแบบมันหล่อพี่ อ่า เราก็เกิดไอเดียว่าเฮ้ยเราอยากแปะสติ๊กเกอร์ อ่า ประมาณชั่วโมงอะเป็นเรื่องเลยเป็นเรื่องก็คือแบบมีคนโทรมาแบบเอ้ยโจ้ไปทำอย่างนี้หรือเปล่าแบบ แล้วก็ไอประชาชนหัวหินก็เริ่มเอาลงอินเทอร์เน็ตเลยครับ อ่า มันก็ กลายเป็นว่าคุณเป็นคนไปทำร้ายฟัน ใช่ทำลายฟันแล้วเราก็ไปวาดอันนี้คือ อ่า คือข้อเบื้องต้นที่เขาคิดกับผมแบบนี้ครับ อ่า แล้วประมาณ แต่จริงๆแล้วเป็นแค่สติกเกอร์ แล้วผมก็ไม่ได้หักด้วยมันหักอยู่แล้ว มันเลยเป็นเหตุที่ทำให้เขาเทศบาลให้คุณลบงานใช่ไหม คิดว่ามีส่วนครับคิดว่า ใช่ไหม มันน่าจะเชื่อมโยงกันผมก็ไม่รู้ว่าผมไม่ใช่พวกเขาไงฮะเขาก่อเรื่องกันขึ้นมาเองแล้วเขาก็มาโยนให้งานของผมที่มันโคตรบริสุทธิ์ที่ผมทำมันด้วยความรู้สึกของผมที่แบบผมรู้สึกกับมันจริงๆอะแล้วเขาก็นึกออกไหมคือพูดมันยังไงคนออกไปลบงานตัวเองอะพี่ อืม แต่ตรงนั้นผมไม่เสียใจนะมันเสียใจนิดหน่อยแต่ทุกวันนี้เสียใจมากๆคือว่าพวกคุณยังพาเด็กๆน้อยๆไปลบงานนี่นะเด็กมันไวสุดอะพวกคุณลากเขาไปได้ยังไงอะคุณปลูกฝังให้เขาเกลียดเรื่องพวกนี้เหรอพวกคุณดีกันแล้วเหรอ อืม นี่คือสิ่งที่ผมรู้สึก เพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่เข้าใจงานคุณหรือไม่เข้าใจคุณ เพราะว่าเขาไม่มีประสบการณ์แบบคุณไงแต่ผมเนี่ยมีเนาะผมเป็นคนที่แอนตี้สังคม เกลียดสังคมรู้สึกสังคมมันโหดร้ายหรือมันไม่ยุติธรรมมันอะไรมีแต่คนตอแหลมีแต่คนพูดหน้าไหว้หลังหลอกพูดอย่างทำอย่างเนี่ยในความรู้สึกเราเป็นอย่างนั้นจริงๆในวัยนั้น แล้วเราก็ไม่เข้าใจ แล้วเราก็จะพูดขวานผ่าซากทำให้คนเจ็บปวดทำให้คน ผมเคยเป็นพี่ผมเคยเป็น ใช่ ผมปกป้องตัวเองด้วยวิธีนั้นเลย ผมเนี่ยเพื่อนฝูงไม่มีใครคบอะไรนะในช่วงนั้นไม่มี ผมก็ไม่มีเพื่อนในยุคนั้นนะเพื่อนน้อยมาก ยุคน่าจะปี 92 93 ที่ผมกลับจากอเมริกาใหม่ๆก็เป็นคนก้าวร้าวเลยแหละในวงการศิลปะเนี่ยเขาจะรู้จักผมว่าก้าวร้าวอันนี้ถ้าผมไม่ประสบความสำเร็จแบบทุกวันเนี้ยอดีตของผมก็ยังเป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่ แต่ทุกวันนี้มัน30 ปีแล้วผมประสบความสำเร็จในโลกศิลปะ ครับ สิ่งที่ทำมากลายเป็นสิ่งที่เฮ้ยน่าศึกษาว่ามันทำอะไรแล้วผมคิดว่าวันหนึ่งโจ้ก็จะเป็นแบบนั้น แต่ตอนนี้สังคมจะไม่เข้าใจ เพราะสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันเป็นเรื่องภายในมากๆ แล้วสังคมเขาไม่สนใจเรื่องพวกนี้แล้วอ่ะเขาสนใจอย่างว่าเราจะมีชีวิตอยู่ยังไงหาเงินยังไงซึ่งไม่ใช่ความผิดของเขาคือโลกมันทำให้เป็นอย่างนั้นเป็นวัตถุนิยม คนตกงานตั้งเท่าไหร่คน
ลบกันคนไร้บ้าน คนไม่มีบ้านจะอยู่ทั่วโลกเยอะแยะไปหมดตอนเนี้ยแล้วทำไมเขาต้องมาใส่ใจกับเรากับศิลปะอะไรแบบนี้ซึ่งเขายังไม่มีข้าวจะกินอะแล้วผมว่าเราเป็นกระบอกเสียงแบบนั้น การพูดถึงในจุดที่มันฝังอยู่ในจิตไร้สำนึกของคน หรือเป็นสิ่งที่สังคมมันขาดหายไป หรือว่าละเลยในการให้ความสำคัญ แล้วผมว่างานอย่างเงี้ยงานของโจ้หรืองานของศิลปินอีกหลายๆคนไม่ใช่แค่โจ้เนาะที่พยายามจะพูดถึงความรักความสงบความสันติอย่างเงี้ยผมว่าศิลปินเนี่ยมันถูกเกิดมาเพื่อตรงเนี้ยผมคิดว่าผมเข้าใจตัวเองมากขึ้นผ่านการเห็นเขาดังนั้นสิ่งที่ผมพยายามจะนำเสนอตัวนี้ไม่ได้นำเสนอในแง่ของดีหรือไม่ดีผมพยายามจะพูดถึงธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยในวัยต่างๆมันเหมือนโลกที่มันอยู่ในครอบครัวของเราแล้วก็โลกที่เป็นสังคมคือโลกของเราการที่พยายามจะเข้าไปอยู่กับกฎเกณฑ์ธรรมชาติหลอมรวมกับมันไม่มีเรื่องของความถูกความผิดไม่ใช่เป็นเรื่องของความดีหรือความเลวแต่มันเป็นเรื่องของกฎธรรมชาติที่มันมีทั้งดีและเลวเกื้อหนุนกันคือแล้วผมคิดว่ามันแสดงออกมาในวิถีชีวิตของเคนซังJapan we can practice. Anytime I see you Yeah. I learn many things Yeah, good. No, I'm seriously. I've Yeah, learned yeah, anything, and I paint about this. มันเป็นภาพที่ผมเขียนเคนซังนั่งเสวนาที่เขาพูดเรื่องความว่างเปล่า ว่าชีวิตเขาเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการอะไร หรือว่าเขามีแต่ความว่างเปล่า แล้วอยู่ด้วย donation ผมก็เลยถามเขาเอาแล้วทำไมคนเขาต้องให้คุณ เขาบอกว่าทุกคนมีเยอะแล้ว สิ่งที่คนไม่มีคือความว่างเปล่า แล้วเขาต้องการความว่างเปล่าก็เลยมาหาเขาแล้ววันที่ผมรู้สึกว่าผมว่างเปล่าผมก็เลยนึกถึงคำพูดเขาแล้วพอดีวันนั้นมีครอบครัวเขามาเยี่ยมจากต่างประเทศผมก็เลยไม่ได้คุยนานก็เลยบอกว่าพรุ่งนี้ผมจะกลับแล้วเขาบอกเขาจะมาอาบน้ำที่นี่ทุกวันรุ่งขึ้นตอนเช้าผมก็มานั่งคอยเขา6 โมงรอเขาเกือบ7 โมงกว่าเขาถึงจะมาแล้วพอผมบอกเฮ้ย Good morning อะไรเงี้ยแล้วเขาก็เดินไปเลยเขาก็เหมือนกับแบบไม่ได้ทักอะไรแล้วผมก็บอกว่า I'm waiting for you แล้วเขาบอกว่า Don't wait And from that moment, I really understanding because whole my life is waiting. That's what it's like make me enlightened about don't wait. Because you said it's the philosophy of last hippie or something you call No, this is a very basic, basic of human life. about what? No wait. So waiting, Yeah, it's a cause of disappointment. yeah, Every time. You don't need to wait. We don't need to wait because it just happens every time correctly. right. So if you wait, happening never happen like you expect, Mhm. then you get very disappointed. If I don't wait, everything just happen. So my feeling is just happen, But if I wait, oh, he's not coming. Appointment 3 o'clock, 3 o'clock, 3 o'clock, 3 o'clock. Oh, already 4 o'clock. My God, 5 o'clock, I say very dirty word, fuck off. Right? Mhm. If I don't wait, nothing else. Oh, he just come. Okay, oh, nice. You come here, nice. Let's have a tea. Right. Everything. Not only inside me, it's a whole cosmic. Without waiting, it's just happening. That's why when I'm thinking about the project of
aesthetic of being. I'm thinking about that conversation and that moment. In Japanese style, we feel being. That is all being is different forms, but every being is God. So I just feel more and more, oh, this is like becoming like a friend. You know? When you are a kid, any other being different than you are kind of toy, imitation or believing no sense, Slowly understanding, oh, being is like same like me. I think when you become very, very good friend of all the being, which is a different kind of type of God form, if you are friend, insect, and all being, if you are friend, you are in peace. This is the first entrance of the happiness. Yeah? Happiness that we never imagine. That is the happiness. วิธีคิดของเคนซังเนี่ยมันคล้ายๆผมในวัยนี้ก็คือการหาสัจจะแล้วผมคิดว่าตรงนี้มันเป็นสาระที่ทำให้ผมนึกถึงสภาวะธรรมที่ผมเจอเขาแล้วก็พูดถึงความไม่มีอะไรความว่างอยู่ด้วยโดเนชั่นคล้ายๆพระเลยมันเป็นชีวิตในวัยเด็กที่ผมเคยฝันที่อยากจะบวชอยากจะเป็นแบบนี้ผมเลยสัมผัสได้ว่าเฮ้ยนี่มันเป็นความฝันของผมในวัยหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าชีวิตมันไม่มีอะไรแล้วผมอยากใช้ชีวิตแบบนั้นเนาะแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็นหรือไม่เป็นผมคิดว่าชีวิตมันจะนำพาเราเองแค่เราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วก็เคารพตัวเองเคารพคนอื่นเราไม่เบียดเบียนคนอื่นผมคิดว่าตัวนี้มันจะนำพาให้ผมไม่ว่าผมจะเป็นฤาษีเป็นพระหรือเป็นศิลปินหรือเป็นขอทานหรือเป็นอะไรผมคิดว่าผมยอมรับมันแล้วเราจะซื่อสัตย์กับตัวเองเพื่อเข้าใจมันเพื่อเข้าใจความจริงแล้วผมว่าสิ่งเหล่านี้มันมีค่ากับมนุษย์ทุกคนไม่ใช่กับผมคนเดียวนะแล้วคุณค่าของมันเนี่ยคือการใช้ชีวิตอย่างมีสติและซื่อสัตย์และไม่เบียดเบียนตัวเองและคนอื่นเพราะผมว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่ามันเป็นคุณค่าของศิลปะในการดำเนินชีวิตอยู่มันทำให้ผมเข้าใจว่าพระอาทิตย์เนี่ยมันไม่ได้ทำงานแล้วก็ไม่ทำงานมันก็เป็นวิถีของธรรมชาติอยู่แล้วโดยที่ไม่ได้ขึ้นหรือไม่ได้ตกเขาไม่รู้ว่าเขาทำประโยชน์ให้กับต้นไม้ให้กับโลกใบนี้ให้ความอบอุ่นกับมนุษย์เนาะมันเพียงแค่มีอยู่เพียงแค่ดำรงอยู่มันไม่ได้คิดว่ามันทำหรือไม่ทำอะไรมันเป็นสิ่งที่เกื้อหนุนกันโดยธรรมชาติอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเห็นจากดวงอาทิตย์ที่มันไม่มีวันหยุด